สวัสดีค่ะเพื่อนซีผู้ฝันทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลแบบวิเคราะห์ขาดชำแหละไส้ในกันแบบนัวๆกับรายการของเรานะคะ สวัสดีครับ วันนี้บอกเลยว่าข้อมูลที่เราเตรียมมา น่าจะทำให้หลายคนต้องกลับไปเปิดพอร์ตดูหุ้นตัวหนึ่งแบบด่วนๆเลยแหละครับ ใช่เลยค่ะ เพราะหัวข้อตอนของเราวันนี้ก็คือ OSPQ1 ปี 69 ถอดรหัสแผนรวมศูนย์โรงงาน ดันมาจิ้น ทุบสถิติ 42.5% ปะทะด่านแนวรับวัดใจค่ะ อืม แค่ชื่อหัวข้อก็เห็นภาพความดุเดือดแล้วนะครับ คือแบบลองนึกภาพตามนะคะ องค์กรที่มีอายุยาวนานถึง 135 ปีอย่างโอสถสภาหรือ OSP เนี่ย ตามทฤษฎีแล้วเนี่ยบริษัทไซส์นี้มักจะอุ้ยอ้าย เคลื่อนตัวช้าแล้วก็เปราะบางต่อวิกฤตเศรษฐกิจเนาะ อ่าฮะ ปกติจะเป็นแบบนั้นครับ แต่สิ่งที่เราเจอจากแหล่งข้อมูลและรายงานการวิเคราะห์หลักทรัพย์ของไตรมาสแรกปี 69 เนี่ยมันกลับตรงกันข้ามเลยค่ะ เป้าหมายของเราในวันนี้คือการมาถอดรหัสกันว่า อาณาจักรเก่าแก่เนี้ยทำกำไรทุบสถิติได้อย่างไร ท่ามกลางเศรษฐกิจที่โหท้าทายสุด ครับ ซึ่งจากข้อมูลที่เรากางดูกันเนี่ยเขาทำได้เหนือความคาดหมายจริงๆครับ ๆ คือถ้าให้เปรียบเทียบนะคะ OSP ตอนนี้เหมือนเป็นแบบแม่ทัพเครื่องดื่มที่กำลังปรับกระบวนยุทธวิธีเลยค่ะ มีการรวมศูนย์เสบียงกลางคุมต้นทุนโรงงานอย่างรัดกุม ในวันที่สมรภูมิข้างนอกยังระอุ ทั้งเรื่องสงครามตะวันออกกลางแล้วก็ค่าเงิน ใช่ครับ ฐานทุนค้นแน่นมาก แล้วเครื่องยนต์การผลิตก็พัฒนาจนเบาตัว ปิดช่องโหว่ความเสี่ยงในงวด Q1 ปี 69 ได้กริบมากจริงๆ โอเค เรามาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้กันค่ะ เริ่มจากงบการเงินที่พุ่งทะยานจนนักวิเคราะห์ต้องหันมามองกันก่อนเลย ตัวเลขเป็นยังไงบ้างคะ คือถ้าดูจากแฟกต์หลักๆนะครับกำไรจากการดำเนินงานปกติ หรือ normalized core profit เนี่ยพุ่งไปแตะ 1,157 ล้านบาทครับ พันกว่าล้านเลยนะคะ ใช่ครับ ซึ่งตัวเลขนี้มันโตขึ้น 19.2% แบบ YOY และถ้าเทียบรายไตรมาสหรือ Q on Q เนี่ยกระโดดขึ้นไปถึง 40.7% เลยครับ เป็นสถิติสูงสุดเป็นประวัติการเลย โอ้เติบโตแข็งแกร่งมาก เป็นเครื่องพิสูจน์เลยนะคะว่าโมเดลธุรกิจเชิงรับของเขาเริ่มส่งผลบวกอย่างรุนแรงแล้ว ถูกต้องครับ แต่ที่น่าตกใจกว่ากำไรสุทธิก็คือ อัตรากำไรขั้นต้นหรือ GPM ครับ มันทะยานขึ้นไปแตะระดับ 42.5% ซึ่งเป็นตัวเลขปราการเหล็กที่แข็งแกร่งมากๆสำหรับอุตสาหกรรมนี้ เดี๋ยวนะคะดันมาจิ้นขึ้นมาถึง 42% ในธุรกิจผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปกตินะคะกลไกอะไรอยู่เบื้องหลังการระเบิดมาจิ้นครั้งนี้คะ สิ่งที่อธิบายเรื่องนี้ได้ชัดเจนที่สุดคือ กลยุทธ์ที่พวกเขาเรียกว่า operational excellence ครับ หรือความเป็นเลิศด้านปฏิบัติการ อ๋อมีการปรับโครงสร้างภายในใช่ไหมคะ ใช่ครับ แกนหลักเลยคือ การตัดสินใจรวมศูนย์การผลิตขวดแก้วและเครื่องดื่ม ไปไว้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เดียวเลยครับ เพื่อประหยัดค่าโลจิสติกส์ แต่แบบลำพังแค่ย้ายโรงงานไปรวมกันเพื่อลดค่าน้ำมันรถบรรทุกมันไม่น่าจะดันมาจิ้นได้โหดขนาดนี้นะคะ สิ่งที่น่าสนใจมากๆตรงนี้ก็คือมันไม่ใช่แค่เรื่องค่าขนส่งครับ แต่มันคือเรื่องของการหั่นจำนวนเตาหลอมแก้วต่างหากครับ หั่นเตาหลอมแก้วเลยเหรอคะ ครับ คือย้อนไปตอนวิกฤตปี 2022 โอสถสภาเคยมีเตาหลอมที่ต้องเดินเครื่องถึง 7 เตานะครับ แต่ปัจจุบันเขาลดจำนวนเตาหลอมลงเหลือเพียงแค่ 2 เตาเท่านั้นครับ โอ้โห จาก 7 เหลือ 2 ปิดไปตั้ง 5 เตาเลยนะคะเนี่ย ใช่ครับ แต่ 2 เตาที่เหลือนี่คือเดินเครื่องเต็มกำลัง 100% ตลอดเวลา ทำให้สเกลเล็กลงแต่ประสิทธิภาพสูงปรี๊ดเลยครับ ประหยัดพลังงานไปได้มหาศาลมาก ขอแทรกนิดนึงค่ะ การปิดเตาหลอมจาก 7 เหลือ 2 เนี่ย ดูเผินๆ คนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ธุรกิจกำลังหดตัวหรือเปล่า หรือจริงๆ แล้วนี่คือการรีดไขมันสร้างกล้ามเนื้อที่ทำให้เขาไม่ได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันโลกค่ะ เป็นการรีดไขมันที่ตรงจุดที่สุดเลยครับ เพราะเตาหลอมแก้วเนี่ยมันต้องใช้ก๊าซธรรมชาติเลี้ยงความร้อนตลอด 24 ชั่วโมง การเดินเครื่อง 7 เตาแบบไม่เต็มกำลังมันคือการเผาเงินทิ้งชัดๆครับ เข้าใจละพอเหลือ 2 เตาที่ทำงาน 100%มันก็เลยคุ้มค่าก๊าซธรรมชาติกว่ามากใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ แล้วพวกเขายังทำ supply resilience ด้วยนะครับ คือมีการล็อกราคาวัตถุดิบล่วงหน้า 3-6 เดือน แถมเจรจาตรึงราคาค่าก๊าซธรรมชาติหรือ LNG กับปตทไว้ล่วงหน้า 90 วันด้วย ฉลาดมากค่ะ แปลว่าตลอดไตรมาสแรก ไม่ว่าราคาน้ำมันโลกจะแกว่งตัวรุนแรงแค่ไหน ต้นทุนเชื้อเพลิงเขาก็ถูกแช่แข็งไว้อย่างปลอดภัยเลย ใช่ครับ นี่แหละครับคือปราการเหล็กด้านต้นทุนที่แท้จริง ฝั่งต้นทุนถือว่าปิดประตูแพ้ไปแล้วเนอะ ทีนี้มาดูฝั่งรายได้กันบ้างค่ะ ถ้าเรามองภาพรวมเศรษฐกิจตอนนี้
ทั้งตันหาหนี้ครัวเรือนกำลังซื้อหดตัว ยอดขายเขาน่าจะเหนื่อยนะคะ แต่ความจริงคือตลาดเครื่องดื่มบำรุงกำลังในประเทศของโอสถสภากลับขยายตัวอย่างโดดเด่นถึง 14.7% เลยครับสวนทางกับความกังวลเรื่องเศรษฐกิจฝืดเคืองไปเลย เดี๋ยวนะ โตตั้ง 14.7% พวกเขาแก้แกมดึง Market Share คืนมายังไงคะ ในเมื่อคนน่าจะระวังเรื่องการใช้จ่าย แทนที่จะลงไปแข่งทำสงครามราคาในกลุ่มขวดละ 10 บาทนะครับ พวกเขาเลือกใช้กลยุทธ์ Premiumization หรือการอัปเกรดพอร์ตเครื่องดื่มครับ อ๋อ ดันสินค้าเข้าโหมดพรีเมียมไปเลย อย่างเช่นแบรนด์หลักอย่าง M150 ใช่ไหมคะ ใช่ครับ เขาออก M150 ฝาทองสูตรพรีเมียมมาขายในราคา 12 บาท และก็มีลิโปวิตันดีสูตรน้ำตาล 0% ปรับขนาดใหม่เป็น 150 มิลลิลิตร ขายในราคา 15 บาทครับ แอบสงสัยค่ะ ทำไมในยุคที่คนรัดเข็มขัดแบบเนี้ย ผู้บริโภคถึงยังยอมจ่ายแพงขึ้นสำหรับเครื่องดื่มชูกำลังพรีเมียมคะ มันย้อนแย้งจัง มันเป็นเรื่องของคุณค่าทางจิตใจครับ คนยอมจ่ายแพงขึ้นเพื่อให้ได้ฝาทอง หรือได้สูตรไม่มีน้ำตาล เพราะเขามองว่ามันเป็น value for money ครับ อ๋อ เหมือนการซื้อ Energy Booster รายวัน ที่ให้ความรู้สึกคุ้มค่า ให้รางวัลตัวเองมากกว่าแค่การดื่มดับกระหายธรรมดาเนาะ ใช่ครับ และที่สำคัญคือกลยุทธ์เนี้ยมันไปบวกกับค่าใช้จ่ายทางการตลาดหรือ SG&A ที่ลดลงถึง 17.9% แบบ YOY ด้วยนะครับ ลดรายจ่ายการตลาดลงไปได้อีก ครับ คือเขาทำตลาดแบบเน้น ROI วัดผลได้ชัดเจน ไม่หวานแหเหมือนเมื่อก่อน สมการนี้แหละครับที่ทำให้กำไรบรรทัดสุดท้ายระเบิดฟอร์มขนาดนี้ แล้วถ้าเป็นกลุ่มเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ หรือ functional drinks ล่ะคะ ตลาดนี้เป็นยังไงบ้าง ทางด้านซีวิตยังแข็งแกร่งมากครับ ครอง Market Share ไปถึง 77% โดยใช้การออกรสชาติใหม่อย่างองุ่นเคียวโฮเพื่อมัดใจวัยรุ่นชาวเยนซีครับ รสชาติใหม่ๆ น่าจะดึงดูดเด็กๆ ได้ดีเลย แต่ที่น่าจับตาคือเปปตินครับ จากเดิมที่คนมองว่าเป็นเครื่องดื่มสำหรับเด็กนักเรียน ตอนนี้พวกเขาขยับทาร์เก็ตใหม่ ไปเจาะกลุ่มคนวัยทำงานแทนแล้วครับ โห ปรับ positioning ใหม่เลยน่าสนใจมากค่ะ การเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายนี่ดูจะเป็นธีมหลักของเขาเลยนะคะ เพราะหนูก็แอบเห็นการปรับตัวในกลุ่มผลิตภัณฑ์ของใช้ส่วนบุคคลหรือ personal care เหมือนกัน ใช่ครับ กลุ่ม Personal Care เติบโตถึง 7.4% แบบ YOY เลยนะครับ ซึ่งมันเกิดจากการปรับตัวที่ฉลาดมาก ที่เราเรียกว่า Adult Skinification ครับ adult skinification คือการเอาแบรนด์เด็กมาเจาะตลาดผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ เพราะอัตราการเกิดของเด็กลดลง แบรนด์อย่าง Baby Mine และ Ultra Mine ก็หันมาจับตลาดผู้ใหญ่ที่ชอบความอ่อนโยนแทนครับ อ๋อ อย่างเช่นพวกแชมพูหรือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ นอกจากนี้แบรนด์อย่าง 12 plus ก็ขยับตัวขึ้นไปทำน้ำหอมพรีเมียมขวดละ 399 บาทด้วยครับ ถ้าเรามองภาพใหญ่เรื่องนี้เนี่ยชี้ให้เห็นเลยนะคะว่า OSP ไม่ได้รอให้พายุเศรษฐกิจพัดผ่านไปเฉยๆ แต่เขากำลังหาหน้านับใหม่ๆในเชิงกลุ่มลูกค้า จากเด็กไปสู่ผู้ใหญ่เลย ไม่ใช่แค่กลุ่มลูกค้านะครับ ในเชิงภูมิศาสตร์ พวกเขาก็กำลังหาหน้าน้ำใหม่เหมือนกัน โดยเฉพาะตลาดต่างประเทศในกลุ่ม CLMV ที่เจอความท้าทายหนักมาก อย่างปัญหาความผันผวนของเงินจ้านในเมียนมาใช่ไหมคะ เรื่องนี้กระทบหนักแค่ไหนคะเนี่ย กระทบครับ แต่โอสถสภาแก้เกมด้วยการใช้โมเดล Asset Light ในเมียนมาครับ คือลดการถือครองสินทรัพย์ เพื่อลดความเสี่ยง และเริ่มกระจายความเสี่ยงไปบุกตลาดใหม่ด้วยครับ กระจายความเสี่ยงไปที่ไหนบ้างคะ ไปทางอินโดนีเซียและเวียดนามครับ โดยนำร่องผ่านงานแสดงสินค้าอย่าง Thai-Fex เพื่อหาคู่ค้าใหม่ๆ ตอนนี้ตลาดต่างประเทศก็เลยเริ่มเห็นการฟื้นตัวแบบ Q on Q แล้วครับ ถือว่าเป็นการเคลื่อนทัพที่รัดกุมมากนะคะ ทั้งปรับโครงสร้างในบ้านแล้วก็กระจายความเสี่ยงนอกบ้าน ทีนี้เรามากางหน้าปัดเทคนิคและการวิเคราะห์ความคุ้มค่า หรือ valuation dial กันบ้างดีกว่าค่ะ ราคาตรงนี้เนี่ยมันคุ้มเสี่ยงแค่ไหนคะ ถ้าดูจากตัวเลขปัจจุบัน PE อยู่ที่ระดับ 12.66 เท่าครับ ส่วน P on BV อยู่ที่ 2.70 เท่า PE แค่ 12 เท่ากว่าๆเอง สมัยก่อนเคยเทรดกันทะลุ 40 เท่าเลยนะคะเนี่ย ใช่ครับ และที่น่าสนใจคือ อัตราปันผลตอบแทนหรือ Dividend Yield เนี่ยสูงทะลุ 5.22 ถึง 5.33% ไปแล้วครับ โอ้ปันผลระดับ 5% กว่าเลยนะคะ ครับ ซึ่งการที่หุ้นราคาปรับลงมาจนปันผลสูงขนาดนี้ มันสะท้อนให้เห็นถึง Margin of Safety ที่หนาแน่นมากครับ กลายเป็นหุ้นปลอดภัยหรือ Defensive Stock ในยามที่ตลาดผันผวนได้เลย
แบบนี้แปลว่ามุมมองของนักวิเคราะห์ก็น่าจะไปในทิศทางบวกหรือเปล่าคะ ถูกต้องครับ มุมมองจาก IMA Consensus ของสมาคมนักวิเคราะห์ ให้ราคาเป้าหมายกันตั้งแต่ 19 บาทถึง 22 บาทเลยนะครับ มีค่ายไหนให้เป้าเด่นๆบ้างไหมคะ อย่าง DBS Securities ให้เป้าไว้ที่ 22 บาทครับ ส่วนทาง Trinity ให้ไว้ที่ 20 บาท สาเหตุส่วนใหญ่ที่นักวิเคราะห์มองบวก ก็เพราะเห็นมาจิ้นที่ฟื้นตัวเร็วกว่าคาดนี่แหละครับ แล้วถ้าดูกราฟกลางหน้าปัดเทคนิคหรือ Technical Chill ประกอบล่ะคะ กรอบแนวรับแนวต้านมันอยู่ตรงไหนบ้าง ถ้าอิงตามสถิติโลในรอบ 52 สัปดาห์นะครับ กรอบแนวรับสำคัญที่เป็นฐานรับแรงกระแทก จะอยู่ที่โซน 13.60 ถึง 14 บาทท้วนครับ 13.60 ถึง 14 บาทนะคะ แล้วแนวต้านล่ะคะ แนวต้านแรกสำหรับการลุ้นดีดกลับขึ้นไปเล่นในกรอบบน จะอยู่ที่ 15.80 ถึง 16.50 บาทครับ และถ้าผ่านไปได้ จะมีด่านใหญ่ด่านถัดไปรออยู่ที่ 19.50 บาทครับ ราคาหุ้นที่ปรับลงมาเจอกับกำไรที่ทำนิวไฮมันสร้างปรากฏการณ์ PE ต่ำปันผลสูงคำถามคือนี่คือจังหวะตั้งรับที่ดีที่สุดของนักลงทุนแนว VI หรือเปล่าคะ คำถามนี้สำคัญมากครับ เพราะมีอีกหนึ่งประเด็นที่ซ่อนอยู่ คือเรื่องของงบลงทุนหรือ CAPEX ครับ ล่าสุดบริษัทประกาศลดงบลงทุนลงเหลือแค่ 400 ถึง 500 ล้านบาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวนะคะ งบลงทุนน้อยขนาดนี้เขาจะเอาอะไรไปสร้างการเติบโตล่ะคะ นั่นแหละครับประเด็น คือตอนนี้บริษัทมีเงินสดล้นมือมาก และที่สำคัญคือไร้หนี้ระยะสั้นอย่างสิ้นเชิงครับ โอ้ไร้หนี้ระยะสั้นเลย ใช่ครับ แปลว่าเงินสดที่ตุนไว้เนี่ยเขาพร้อมที่จะเอาไปทำ M&A หรือควบรวมกิจการครับ ซึ่งตอนนี้มีข่าวว่ากำลังเจรจาบิ๊กดีลอยู่ถึง 3 รายเลยนะครับ โห ซุ่มเจรจาบิ๊กดีลตั้ง 3 ราย นี่อาจจะเป็นปัจจัยปลดล็อกมูลค่าที่แท้จริงในอนาคตเลยนะคะเนี่ย แน่นอนครับ นี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่นักลงทุนต้องติดตามให้ดีเลยครับ เอาละค่ะ อาณาจักร135 ปีที่มีเงินสดเต็มหน้าตัก ไร้หนี้ระยะสั้น และกำลังซุ่มเจรจา M&A Big Deal อีก 3 ราย คุณผู้ฟังลองคิดต่อดูนะคะว่าจิ๊กซอว์ชิ้นต่อไปที่ OSP จะซื้อเข้ามาเพื่อก้าวกระโดดออกจากตลาดเครื่องดื่มแบบเดิมๆ คืออะไรมันน่าคิดมากๆเลยค่ะ ครับ เป็นโจทย์ที่น่าติดตามดูการเคลื่อนไหวของเขาในก้าวต่อไปมากๆครับ วันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนซีผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามการเจาะลึกของเราจนจบนะคะ และขอบคุณยอดซุปเปอร์แตงส์รวมถึงค่ากาแฟรสธรรมชาติที่ช่วยส่งมาขับเคลื่อนทีมงาน AI ของเราด้วยค่ะ ฝากกดติดตามและแชร์คลิปนี้ต่อด้วยนะครับ เพื่อให้สังคมมดงานของเราเติบโตด้วยข้อมูลที่ถูกต้องและแม่นยำแบบนี้ครับ และพิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนซีคนไหนที่อยากให้เรานำงวดงบการเงินของหุ้นตัวไหนมาผ่าพิสูจน์เชิงลึก หรืออยากให้กางหน้าปัดเทคนิคหุ้นในพอร์ตเพิ่มเติมแบบคลิปนี้ สามารถคอมเมนต์ชื่อหุ้นส่งกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยค่ะ ใช่ครับ พิมพ์บอกเราได้เลย ทีมงานจะรีบนำข้อมูลมาชำแหละให้ชมในเทปถัดไปแน่นอนครับสวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่ง